กราบสวัสดี มื้อนี้พ่อกับโฆษกเสียงท่องช่องวิเชียรโสมะนะครับบ่ได้ออกงานครับมื้อนี้ว่างงานก็เลยโอ้ยมันหอดย่ำวานเข่าแล้วพี่น้องเพิ่นวานจนว่าแล้วเบิดแล้วก็เลยมาวานเข่าวานก็เอารถน้อยดอกวานพี่น้องอันหน้าตรงนี้ก็บ่ใหญ่นะครับประมาณ10 กว่าไร่ก็เลยเฮ็ดเอาเองไถหุดไว้แล้วล่ะ ไถไว้แล้วก็มื้อนี้ก็ไถค้นไว้แล้วล่ะนะครับยังกำลังสิวานอาชีพพี่น้องไปเบิ้งการวานเข่าซะก่อนนะครับไปครับไปเบิ้งการวานเข่าครับปังการวานเข่านะครับเขาก็วานเดินหน้าอย่างเดียววานไปเรื่อยๆนะครับวานเดินหน้าไปขั้นวานถอยหลังนี่มันสิทีพดก็เลยวานเดินหน้าให้พี่น้องสังเกตนะครับขั้นเฮาวานถอยหลัง1ต่ำสลุดก้อนที่ไถล่ม 2เข่าสีที่โพดนะครับมันสิบ่มีเวลาตั้งโตภาพอาจสิเสนอหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าย่างวานเข่านะครับอันนี้คือการวานเข่าการไถกระไถแบบทับห้องโบราณเพื่อนว่าไถแบบทับห้องก็คือทับห้องกลางออกมาสิบ่ให้มีห้องกลางนะครับนี่คือการวานนะครับเมล็ดเข่ากับลงให้เสมอเขากะมองเห็นได้เลยว่าเข่าเขาลงเสมอซ้ำใดโฆษกเสียงท้องเพิ่นใส่ซ้ำนี่ครับนี่เมล็ดเข่ากะที่ห่างกันประมาณซ้ำนี่แหละนะครับนี่พี่น้องคงจะเห็นนะครับเดี๋ยวเห็นยืนปีนี้ใส่เข่าน่านหาเก้าก็เลยเป็นเข่าเตี้ยนะครับคันวานหางสิกะเวลาตัดก็ตัดหยากเพราะว่าเวลาเก็บเกี่ยวผมเสียวเครื่องตัดหญ้ามาตัดเอานะครับให้นี่ก็ประมาณไร่กว่าๆนี่ครับเหมือนนี่ก็ได้ไร่นึงแล้วล่ะให้เทิงแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเอาให้พี่น้องเบิ้งวานแล้วก็จักน้อยไปเบิ้งขาดปนนี้นะครับวานเขาเรียบร้อยแล้วพี่น้องวันนี้กติมาขาด ขาดรถไถหน่อยวิธีขาดกับขาดไปน้ำคล้องไถเขานี่แหละนะครับเขาไถไปทางด้านใดเขากะขาดไปทางด้านนั้นขั้นขาดกลับกันรถสิไปปีนเอาหัวหญ้าขึ้นมารถก็ตั้งแต่สมัยโอ้โดนแล้วพี่น้อง2533 ไม่ได้สอมจักเถื่อดีคงกับคงจักกระเพชรเกียร์เดียวเนี่ยพี่น้องขาดนี่ไทยแขวเท่านึงแล้วก็ใส่อยู่ยังสี่ละใส่ของเก่าอนุรักษ์ของเก่าแต่ว่าเขากะเฮ็ดในเฮาได้อยู่ได้กินกันสิเอารถใหญ่ก็ได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำมันแพงค่าปั่นค่าไถเพิ่นก็เอาแพงนะครับ10 กว่าไร่นี่ก็ตกไป10,000 กว่าบาทอันเอารถไถหน่อยนี่ก็บ่หลายนะครับกับบ่หลายกับบ่กี่บาทนะครับประมาณ1,000 กว่าบาทก็แล้วเอาติดเครื่องก่อนวันนี้พี่น้องติดเครื่องแล้วก็เริ่มคาดแล้วพี่น้องวันนี้คาดหน้าเขาสีคาดตั้งแต่ข้างซ้ายไปนะครับคาดด้านซ้ายว่าสีคาดครับก่อนที่ไถทีรถได้นะครับมันคืออะไรกินหยาออกมาคาดแต่ในลักษณะนี้นะครับคาดจะคาดประมาณ3 รอบขาดไล่เงาหนึ่งรอบนึงเสร็จจากขาดไล่เงาหนึ่งแล้วกลับไปขาดด้วยขาดไล่สันขาดไล่สันนี่แล้วกับขาดไล่เงากับจบนะครับเขาขาดไปธรรมดาแบบนี้นะครับรถกระค่อยไปจังสิแล้วครับใจเย็นๆพี่น้องเฮ็ดหน้าไม่ต้องใจห้อนพี่น้องท่านอยากประหยัดนะครับการใส่ใจกระล่องหน้าใส่แรงจากของในจักหน่อยก็ตกจังคล้องเฮ็ดประจำนะครับที่กายเลยก็เฮ็ดทีนี้ก็เอารถน้อยนี่แหละเฮ็ดรถไถหน้าน้อยนี่แหละพอเฮ็ดไปเรื่อยๆใจเย็นๆพี่น้องได้กินคือเก่าก็จะไปเฮ็ดอย่างเนาะนอกจากเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดจากงานแล้วก็มาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้ากันนี่คือวิถีชีวิตของโฆษกเชียงคานนะครับอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แบบง่ายๆครับพี่น้องก็คงจะว่าขี่ก็ได้ขี่นะครับเงินทำกำแก้ว หายากพี่น้องเพื่อที่ได้อย่าออกอย่างใจแต่ละมือมื่อนี้ก็คงสิขอจบคลิปไปเยี่ยงแค่นี้พี่น้องเข้ามาแล้ว
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อถ้าหากว่าขาดแล้วที่ให้พี่น้องเห็นตอนขาดแล้วอีกเส้นหนึ่งที่ดอกเราว่าพี่น้องเขามาแล้วกะกดไลค์กดแชร์ให้คำให้โคตรเสียงท่องมีกำลังใจกันนะครับหลังจากบ้านเขาแล้วก็ขาดพี่น้องแล้ว นี่ก่อนเที่ยงนะครับโอ้ให้หนึ่งอยู่เทิงหุ่นที่พาไปเบิ่งอีกให้นี่ก่อนกินเขาง่ายก่อนหลังจากกินเขาง่ายก็ลงมาขาดไทยขาดนะครับนี่ก็มื้อนี้ก็ก่อนเที่ยงก็ร่วมๆแล้วก็ประมาณสัก2 ไร่เศษนี่แหละก็กินข้าวเที่ยงแล้วก็จังก็สิลงมาอีกนะครับ ประหยัดบ่ประหยัดบ่ได้พี่น้องต้นทุนแพงน้ำมันกับแพงค่าปั่นค่าไถเพิ่นกับแพงมีเวลากับมาเฮ็ดสำหรับพี่น้อง